พื้นดินบนเขาทับควายแห่งเมืองลพบุรีเป็นสีแดงตั้งจากที่อื่นมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องจากเรื่องรามเกียรติ์เล่าต่อกันมาว่าครั้งหนึ่งบนเมืองสวรรค์มียักษ์ตนหนึ่งชื่อนนทการทำหน้าที่เฝ้าประตูชันในที่ประทับของพระอิศวรวันหนึ่งยักษ์นนทการแอบเห็นเหล่านางฟ้าเดินชมดอกไม้อยู่ในสวนก็หลงไหลจึงเด็ดดอกไม้และขว้างไปทำทีหยอกเอิญพวกนางเหล่านางฟ้าโกรธมากพากันไปฟ้องพระอิศวรพระอิศวรจึงลงโทษสาปให้ยักษ์นนทการไปเกิดเป็นควายป่าในโลกมนุษย์ชื่อทรพาตราบเมื่อถูกลูกชายฆ่าตายจึงจะได้กลับมาเฝ้าประตูสวรรค์ดังเดิมต้องลงโทษให้ลาบจึงสะบ้างทรพาเป็นควายเผือกอาศัยอยู่ณในป่าหินวันตัวใหญ่แข็งแรงมีพละกำลังมากเป็นหัวหน้าฝูงควายป่ามีบริวาร 5,000 ตัวล้วนแต่เป็นนางควายทั้งสิ้นครั้งใดที่นางควายตกลูกเป็นตัวผู้ทรพาจะฆ่าตายหมดทุกตัวเพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกฆ่าดังคำสาปพระอิศวรขณะนั้นมีนางควายชื่อนิลการสอนกำลังท้องแก่ใกล้คลอดจึงแอบหนีไปจับฝูงไปคลอดลูกที่ถ้ำแห่งหนึ่งและตกลูกเป็นตัวผู้สีดำชื่อว่าทรพีนางควายกลัวลูกน้อยถูกฆ่าสั่งกำชับลูกไม่ให้ออกไปนอกถ้ำโดยเด็ดขาดและฝากเทวดาประจำภูเขาให้ช่วยดูแลหมู่เทวดาจึงชวนกันมาเข้าอารักขาสถิตอยู่ที่เขาทั้งสองและเท่าทั้งสี่ของทรพีจากนั้นมาแม่ควายก็คอยแอบมาป้อนนมลูกให้อยู่เสมอควายน้อยทรพีเติบโตขึ้นยามใดที่ทรพาออกไปหากินถิ่นอื่นก็มักออกมาเที่ยวนอกถ้ำและคอยทับวัดขนาดเท้าเทียบกับรอยเท้าของทรพาเสมอเมื่อเท้าใหญ่เทียบเท่ารอยเท้าทรพาแล้วก็ฮึกเหิมคิดจะต่อสู้กับพ่อของตนทรพีออกตามหาทรพาจนกระทั่งได้ประจันหน้ากันในวันหนึ่งทรพีตะโกนท้าด้วยความโอหังว่าวันนี้ข้าจะขึ้นมาเป็นใหญ่แทนเจ้าทรพาได้ฟังก็เดือดดาลพุ่งเข้าขวิดต่อสู้กันละพันวันแต่ด้วยความที่ทรพาแก่ตัวลงกำลังเริ่มถดถอยในที่สุดก็เพลียงพร่ำถูกทรพีขวิดจนตายนับจากนั้นทรพีก็เข้ายึดครองฝูงควายป่าทนนตนว่าเก่งกาจอวดดีคิดลองฤทธิ์กับเทวดาอารักษ์แห่งป่าภูเขาและมหาสมุทรเทวดาทั้งหลายกล่าวว่าพวกตนไม่มีฤทธิ์เทียบเทียมขอให้ทรพีไปที่เขาไกรราชเถิดทรพีจอมอาหังการมุ่งหน้าไปยังเขาไกรราชเพื่อท้ารบกับพระอิศวรเทวดาผู้ยิ่งใหญ่พระอิศวรเห็นว่าทรพีใจบาปหยาบช้าฆ่าพ่อตัวเองและจ้องหอลำพองนักไม่คู่ควรที่จะมาต่อกรกับพระองค์จึงสาปให้ทรพีไปต่อสู้กับพาลีพญาลิงเจ้าเมืองขีดขินและให้ถูกพาลีฆ่าตาย
จากนั้นทรพีวิ่งตะบึงตรงไปยังเมืองคินไล่ควิดฝูงลิงแตกกระเจิงแล้วร้องท้าพาดีให้ออกมาสู้กันพาดีได้ยินควายป่าพูดจะอวดดีเช่นนั้นก็โมโหโกรธโจรกระทะยานเข้าต่อสู้กับทรพีควายป่าไล่ควิดเต็มกำลังพญาลิงก็ไม่ยั้งโถมเข้ารุกผลัดต้านรับทั้งสองสู้กันตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ยังไม่มีผู้ใดได้เพลียงพล้ำพาลีเห็นว่าทรพีมีฤทธิ์มากหากสู้กันกลางแจ้งคงอาจชนะได้ยากจึงคิดอุบายขอกลับไปสั่งเสียบริวารแล้ววันรุ่งขึ้นให้กลับมาต่อสู้กันใหม่ในถ้ำแก้วสุกรการโดยอ้างว่าผู้แพ้จะได้ไม่อับอายเสียหน้าเพราะไม่มีผู้ใดได้รู้เห็นทรพีจึงตอบตกลงพาดีกลับมาสั่งสุครีน้องชายว่าศึกพี่กับทรพีในถ้ำแก้ววันพรุ่งนี้นั้นหากครบ7 วันเพียงไม่กลับมาน้องจนไปดูที่ถ้ำถ้าเห็นเลือดสีแดงใสคือเลือดพี่จงเอาหินปิดปากถ้ำทันทีไม่ให้ใครเห็นซากศพแต่หากเลือดมีสีแดงข้นคือเลือดควายนั่นคือพี่มีชัยชนะไม่ต้องปิดปากถ้ำพารีต่อสู้กับทรพีอย่างดุเดือดนานถึง7 วัน 7 คืนก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้จึงถามทรพีว่าเหตุใดเจ้าจึงมีฤทธิ์มากเทวดาองค์ใดปกป้องคุ้มครองเจ้าอยู่หรือทรพีโอหันนำพองใจตอบว่าตัวข้าเก่งกล้าโดยไม่ต้องอาศัยผู้ใดเทวดาทั้ง6ที่อารักษ์เขาเห็นว่าทรพีอักตันยูดูแคลนจึงได้พระจากไปทรพีก็สิ้นฤทธิ์เดชพาดีสบโอกาสเข้าลุกรบจนฆ่าทรพีได้สำเร็จเทวดารักษาถ้ำพลอยยินดีจึงบันดาลให้ฝนตกเลือดสีแดงข้นของทรพีถูกฝนชะเจือจางกลายเป็นสีแดงใสสุครีพซึ่งรออยู่หน้าถ้ำเห็นดังนั้นก็โศกสลดเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายของตนถูกฆ่าตายจึงรีบเอาหินปิดปากถ้ำทันทีครั้งพารีเห็นปากถ้ำปิดสนิทก็โมโหคิดว่าน้องชายหมายกำจัดตนเพื่อขึ้นเป็นใหญ่แทนจึงตัดหัวของทรพีขว้างทลายปากถ้ำจนก้อนหินกระเด็นไปตกที่แม่น้ำลพบุรีกลายเป็นตำบลท่าหินมาจนทุกวันนี้ส่วนหัวทรพีลอยไปตกกลางทุ่งกลายเป็นหนองน้ำเรียกว่าหนองหัวกระบือจากนั้นพารียกหินก้อนใหญ่มาปิดปากถ้ำที่ฆ่าทรพีกลายเป็นภูเขาไม่มีถ้ำชื่อว่าเขาทับควายส่วนดินที่มีสีแดงเชื่อว่าเป็นเลือดของทรพีที่ไหลซึมลงไปนั่นเองชื่อจากตำนานที่ทรพีได้ก่อกรรมชั่วฆ่าทรพาผู้เป็นพ่อของตนคำว่าทรพีจึงถูกใช้เป็นคำเรียกลูกอกตัญญูที่ทำร้ายพ่อแม่สืบมาจนกระทั่งวันนี้